เจ้าคือพระอินทร์คนต่อไปเมื่อเทพตั้งคำถามว่าใครคือคนที่รักษาคำพูดได้ดีที่สุดในโลกมนุษย์ผู้ถูกทดสอบจึงต้องเผชิญกับเรื่องราวที่เกินกว่ามนุษย์ทั่วไปจะทนได้เขาจะผ่านเรื่องราวบททดสอบสุดโหดนี้ได้ยังไงเรื่องราวมันจะสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับกับเรื่องราวของหาริสจันทร์ตำนานพระอินทร์คนต่อไปครับในอดีตการเมืองอโยธยาถูกปกครองโดยพระเจ้าหาริสจันทร์ราชาผู้สืบเชื้อสายมาจากสุริยวงศ์ที่ยิ่งใหญ่เขามีมเหสีที่งดงามทั้งกายและใจชื่อว่านางจันทรามาตีและก็มีโอรสตัวน้อยชื่อว่าโรหิตาสวะพระเจ้าหาริสจันทร์นั้นนะครับเป็นราชาที่ดูแลบ้านเมืองที่ดีมากยึดมั่นในความซื่อสัตย์เป็นที่สุดหากพูดอะไรออกไปแล้วไม่ว่าใครจะชักจูงเขายังไงพระเจ้าหาริสจันทร์ก็จะไม่มีทางหวั่นไหวและละทิ้งคำสัตย์ของตัวเองเด็ดขาดความซื่อสัตย์นี้เองล่ะครับจึงทำให้พระเจ้าหาริสจันทร์เนี่ยเป็นที่รู้จักของเหล่าผู้วิเศษทั้งหลายมีอยู่ครั้งหนึ่งครับพระอินทร์เหล่าเทพและหมู่ฤาษีนักพรตได้มาประชุมกันบนสวรรค์ซึ่งในที่ประชุมนั้นนะครับฤาษีนามว่านารทมุนีได้ตั้งคำถามขึ้นมาว่าบนโลกมนุษย์เนี่ยมีใครบ้างไหมที่ซื่อสัตย์ไม่เปลี่ยนคำพูดของตัวเองฤาษีวสิทธิ์ปุโรหิตประจำวงสุริยวงศ์จึงเสนอชื่อของพระเจ้าหาริสจันทร์ขึ้นมาและทุกคนในที่ประชุมเนี่ยต่างก็เห็นด้วยกับฤาษีวสิทธิ์ทั้งสิ้นมีเพียงฤาษีวิศวามิตรเท่านั้นที่ไม่เห็นด้วยโดยให้เหตุผลว่าพระเจ้าหาริสจันทร์นั้นเป็นกษัตริย์ที่มีชีวิตสุขสบายย่อมรักษาคำสัตย์ได้อยู่แล้วแต่ถ้าชีวิตเขาต้องประสบกับความยากลำบากล่ะเขาจะยังสามารถรักษาคำสัตย์ได้อยู่หรือไม่ด้วยความสงสัยของฤาษีวิศวามิตรนี้เองล่ะครับเขาจึงประกาศว่าจะขอทดสอบราชาผู้นี้ให้ได้ลองประสบกับความยากลำบากซะก่อนแล้วมาดูซิว่าเขาจะยังรักษาคำพูดได้อยู่หรือไม่หลังจากการประชุมสิ้นสุดลงพระวิศวามิตรก็เริ่มแผนการทดสอบในทันทีซึ่งก็ประจวบเหมาะกับช่วงเวลาที่พระเจ้าหาริสจันทร์จะมีการจัดพิธีมหาพลีพอดีด้วยฤาษีวิศวามิตรจึงใช้โอกาสในครั้งนี้ไปเข้าเฝ้าและขอทรัพย์สินเพื่อประกอบพิธีกรรมแน่นอนครับว่าพระเจ้าหาริสจันทร์นั้นยินดีที่จะช่วยเต็มที่แต่พอฤาษีวิศวามิตรแจ้งจำนวนเงินที่เขาต้องการว่าเขาต้องการกองเงิน1กองที่สูงจากพื้นดินถึงจุดที่เพชร1 เมตรถูกขว้างขึ้นจากหลังช้างซึ่งมันเป็นจำนวนที่มหาศาลมากพระเจ้าหาริสจันทร์เนี่ยก็ถึงกับตกใจและอึดอัดมากเลยนะครับที่จะยกให้แต่เมื่อเขาได้พูดไปแล้วว่าจะให้ยังไงก็จะต้องให้พระราชาจึงจัดการรวบรวมกองเงินมาให้จนได้ตามคำขอแต่ทว่าฤาษีวิศวามิตรเนี่ยกลับไม่รับนะครับพร้อมกับบอกให้ราชาเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อนวันหลังเขาจะกลับมาเอาซึ่งนี่แหละครับมันก็คือแผนการที่จะทำให้พระเจ้าหาริสจันทร์ต้องตกทุกข์ได้ยากและก็ยอมผิดคำสัตย์ของตัวเองโดยในเวลาต่อมานะครับฤาษีวิศวามิตรก็ได้ใช้เวทมนต์สร้างสัตว์ป่าดุร้ายน่าเกลียดน่ากลัวขึ้นมาจำนวนมหาศาลแล้วก็ส่งให้พวกมันเนี่ยเข้าไปในเมืองอโยธยาไปอาละวาดทำลายพืชพันธุ์กัดกินสัตว์เลี้ยงและก็สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนจนชาวบ้านเนี่ยพากันเดือดร้อนทั่วหน้าพวกชาวบ้านจึงรวมตัวกันไปรายงานกับพระเจ้าหาริสจันทร์ให้หาทางช่วยเหลือพวกเขาเมื่อพระเจ้าหาริสจันทร์รู้ดังนั้นเขาก็เป็นห่วงชาวเมืองอย่างมากเขาจึงสัญญากับชาวเมืองว่าเขาจะออกไปล่าและกำจัดสัตว์ร้ายเหล่านั้นเองในวันรุ่งขึ้นครับขบวนล่าสัตว์ของราชาก็เดินทางเข้าป่าโดยมีนางจันทรามาตีและเจ้าชายโรหิตาสวะติดตามไปด้วยการล่าสัตว์เสกมนต์ในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นไปอย่างราบรื่นนะทุกคนพวกสัตว์ร้ายต่างก็ถูกสังหารตายเกลื่อนอยู่เต็มผืนป่ากระทั่งถึงเวลาที่กษัตริย์จะกลับเมืองฤาษีวิศวามิตรผู้อย่างรู้ก็ไม่ยอมให้พระเจ้าหาริสจันทร์ต้องออกจากป่าไปได้ง่ายๆฤาษีได้จัดการเสกกวางทองไปวิ่งล่อลวงขบวนล่าสัตว์ให้เข้าสู่เขตศักดิ์สิทธิ์ของเขาทันทีที่กษัตริย์3พ่อแม่ลูกได้เห็นกวางทองพวกเขาก็อยากได้นะครับก็เลยสั่งให้ขบวนเนี่ยไล่ล่าตามกวางทองนั้นไปเรื่อยๆจ
จนกระทั่งตะวันตกดินทุกคนก็เริ่มเหนื่อยล้ากันมากพระเจ้าหฤษัจันทร์จึงทำใจปล่อยเจ้ากวางทองนั้นไปแล้วก็สั่งตั้งค่ายพักแรมในทันทีโดยหารู้ไม่ว่าพวกเขาได้ลุกล้ำเข้ามาในเขตศักดิ์สิทธิ์ของฤาษีเรียบร้อยแล้วในค่ำคืนที่ทุกคนกำลังหลับไหลพระเจ้าหฤษัจันทร์ก็เกิดฝันร้ายเห็นฤาษีมาเตะมงกุฎออกจากศีรษะและก็ขับไล่ให้เขาออกจากแผ่นดินอโยธยาไปก่อนจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันทีเขารีบเล่าเรื่องความฝันนี้ให้แก่นางจันทรามาตีได้ฟังทันทีเลยนะครับนางจันทรามาตีที่ศึกษาเรื่องการทำนายความฝันมาอยู่แล้วเธอก็รู้ได้ทันทีว่ามันคือลางร้ายแต่นางจันทรามาตีก็ไม่อยากจะให้สามีต้องวิตกกังวลเธอจึงปลอบใจให้พระเจ้าหฤษัจันทร์นอนต่อไปก่อนจนกระทั่งเช้าวันต่อมาขณะที่ทุกคนตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสดใสจู่ๆเนี่ยนะครับในกระโจมของ3 กษัตริย์กลับมีสาวงามราวกับนางฟ้า2 นางเข้าไปถวายการแสดงร่ายรำให้ดูพระเจ้าหฤษัจันทร์เนี่ยก็งงนิดๆนะครับทุกคนแต่ก็รู้สึกประทับใจมากก็เลยหยิบเพชรมามอบให้เป็นรางวัลให้กับพวกนางทั้งสองไปแต่พวกนางทั้งสองกลับไม่รับเอาเพชรแต่พยายามเสนอขอไปเป็นนางสนมของพระเจ้าหฤษัจันทร์แทนซึ่งพระเจ้าหฤษัจันทร์นั้นนะครับทุกคนเขาเป็นคนที่ยึดมั่นในรักเดียวและก็ได้เอ่ยคำสัตย์ไว้แล้วว่าเขาจะมีภรรยาเพียงแค่คนเดียวเขาก็เลยไม่ยอมรับนางทั้งสองแต่นางทั้งสองเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้พยายามเข้าไปประชิดตัวราชายั่วยวนให้มากขึ้นจนพระเจ้าหฤษัจันทร์เนี่ยเริ่มโกรธก็เลยหยิบดาบขึ้นมาขู่ทั้งสองนางทั้งสองเนี่ยรู้สึกโมโหมากเลยนะครับพวกเธอจัดการฉีกเสื้อฉีกผ้าแล้วแกล้งร้องไห้วิ่งไปฟ้องฤาษีวิศวามิตรพ่อของตนเองในทันทีพวกนางเนี่ยร่ำให้และก็โกหกว่าพระเจ้าหฤษัจันทร์นั้นพยายามลวนลามพวกเธอฤาษีวิศวามิตรที่ได้ฟังดังนั้นก็แกล้งทำเป็นโกรธรีบมุ่งตรงไปยังค่ายพักแรมของราชาตรงเข้าไปถีบมงกุฎของพระเจ้าหฤษัจันทร์จนตกลงจากศีรษะหวังจะยั่วโมโหแต่ฝ่ายพระเจ้าหฤษัจันทร์เนี่ยกลับไม่โกรธเลยเขาตอบกลับฤาษีด้วยความอ่อนโยนและก็ขอโทษถ้าหากว่าเขาได้ทำอะไรผิดไปแต่ฤาษีวิศวามิตรเนี่ยก็ไม่ยอมรับคำขอโทษและก็ต่อรองว่าเขาจะยกโทษให้ถ้าหากราชายอมรับลูกสาวของเขาไปเป็นภรรยาพระเจ้าหฤษัจันทร์ก็ตอบกลับอย่างมั่นใจว่าเขายึดมั่นที่จะมีเมียเดียวไม่ผิดคำพูดแม้จะเสียทรัพย์สินเสียแผ่นดินก็ตามยังไงก็คงจะไม่ยอมรับข้อเสนอของฤาษีอย่างแน่นอนเมื่อได้ฟังดังนั้นฤาษีวิศวามิตรจึงใช้โอกาสนี้แหละครับเสนอกับพระเจ้าหฤษัจันทร์ว่าหากพระเจ้าหฤษัจันทร์ยอมสละบัลลังก์อโยธยาเขาก็จะยอมยกโทษให้พระเจ้าหฤษัจันทร์ที่เผลอพูดออกไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็เลยจำใจจะต้องยกบ้านยกเมืองให้แก่ฤาษีไปแม้จะเสียใจแค่ไหนก็ตามแต่ถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยฤาษีวิศวามิตรก็ยังไม่หยุดแผนร้ายเมื่อฤาษีได้ทั้งแผ่นดินอโยธยาไปเป็นของเขาแล้วเขาก็เริ่มทวงสัญญาจะขอรับเอากองเงินมหาศาลที่เคยขอไว้ก่อนหน้านี้คืนทันทีแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับพระเจ้าหฤษัจันทร์หมดสิ้นทั้งบ้านเมืองและทรัพย์สินไปแล้วเขาจึงไม่รู้จะไปเอาเงินที่ไหนมาให้นางจันทรามาตีผู้เฉลียวฉลาดก็รู้ทันทีนะครับว่าฤาษีวิศวามิตรเนี่ยกำลังบีบบังคับให้พระเจ้าหฤษัจันทร์คืนคำสัตย์ของตนเองซึ่งเธอเนี่ยก็จะไม่ยอมเด็ดขาดด้วยนางจันทรามาตีจึงเอ่ยปากเสนอขอเวลาจากฤาษีและสัญญาว่าพวกเขาเนี่ยจะเอาเงินมากองให้อย่างครบถ้วนอย่างแน่นอนฤาษีวิศวามิตรที่ไม่ได้ใจดำมากนักก็ตกลงแต่มีข้อแม้ว่าห้ามให้ทั้ง3เนี่ยเข้าเขตเมืองอโยธยาโดยเด็ดขาดและก็ขอให้ลูกศิษย์ของเขานามว่านักษัตริย์ติดตามไปด้วยเพื่อจะได้มั่นใจว่าทั้ง3เนี่ยจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เคยฝากไว้มาคืนให้เมื่อตกลงกันได้แล้วพระเจ้าหฤษัจันทร์ก็พาลูกพาเมียพร้อมด้วยนักษัตริย์เดินทางออกจากเมืองอโยธยามุ่งหน้าสู่แคว้นกาสีแต่ในระหว่างการเดินทางนั้นฤาษีวิศวามิตรก็ยังไม่ล้มเลิกที่จะรังควานพวกเขาฤาษีได้จัดการบันดาลถนนหนทางที่ราบเรียบให้ครุขระ
เต็มไปด้วยหลุมและหินเวลาที่3พ่อแม่ลูกเดินผ่านเข้าไปในป่าพวกเขาก็จะเจอแต่ไม้ที่เต็มไปด้วยหนามแหลมเวลาขึ้นเขาก็จะต้องปีนผาที่ชันจึงจะถึงที่หมายได้แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามพระเจ้าหฤสัจจรรย์นางจันทรามาตรีและเจ้าชายโรหิตาสวะตัวน้อยก็ยังคงเดินทางต่อไปอย่างไม่ย่อท้อและไม่บ่นกันเลยสักคำมีก็แต่นักสัตว์ที่ขอติดตามไปด้วยนี่แหละครับที่สร้างความรำคาญใจให้แก่3พ่อแม่ลูกเพราะนักสัตว์เนี่ยเอาแต่บ่นคร่ำครวญไปตลอดทางพยายามขอให้พระเจ้าหฤสัจจรรย์ทำนู่นทำนี่ให้บ้างก็ขอให้อุ้มไปเพราะเจ็บขาบ้างก็ขอให้เดินช้าลงไม่ก็เดินเร็วขึ้นยามกินเนี่ยก็เรื่องมากไม่กินน้ำจากฝ่ามือไม่กินผลไม้ที่มันดิบซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เพื่อที่จะให้พระเจ้าหฤสัจจรรย์เนี่ยกลับคำพูดของตัวเองให้ได้แต่พระเจ้าหฤสัจจรรย์ก็ยังคงนิ่งสงบเหมือนกับน้ำในทะเลสาบที่กว้างใหญ่เขายอมทำตามคำขอของนักสัตว์ผู้เรื่องมากทุกอย่างโดยไม่บ่นเลยสักคำเดียวนะครับเมื่อฤาษีวิศวามิตรที่อย่างรู้ได้ว่าแผนการนี้ไม่อาจจะทำให้พระเจ้าหฤสัจจรรย์ผิดคำพูดของตนเองได้เขาก็เลยส่งยักษ์ตนหนึ่งให้ปลอมเป็นฤาษีไปล่อลวงชี้ทางให้พระเจ้าหฤสัจจรรย์และครอบครัวหลงเข้าไปในเขตของเหล่ายักษ์เจ้านักสัตว์ที่ได้รับรู้แผนการของฤาษีด้วยญาณเขาก็ทำทีเป็นแกล้งหิวน้ำหมดแรงนะครับเพื่อจะทำให้พระเจ้าหฤสัจจรรย์เนี่ยจะต้องอุ้มเขาขึ้นขี่หลังแล้วพาทุกคนไปหาแหล่งน้ำจนกระทั่งได้มาเจอกับยักษ์แปลงกายอยู่กลางทางพวกเขาก็ถูกหลอกให้ไปหาแหล่งน้ำในเขตของยักษ์พระเจ้าหฤสัจจรรย์ที่ไม่มีทางเลือกมากนักก็จำใจต้องเดินไปตามทางที่ยักษ์แปลงบอกจนพวกเขาทั้งหมดหลงเข้าไปสู่เขตของยักษ์อย่างไม่รู้ตัวทันใดนั้นล่ะครับมนุษย์ก็ถูกล้อมไปด้วยเหล่ายักษ์มากมายแต่พระเจ้าหฤสัจจรรย์นั้นมีฝีมือที่เก่งกาจมากพวกยักษ์ทั้งหลายเนี่ยไม่อาจจะสู้ได้เลยพวกมันถูกคมดาบของพระเจ้าหฤสัจจรรย์สังหารจนตายเกลื่อนอยู่เต็มพื้นทำเอาฤาษีวิศวามิตรเนี่ยโกรธมากเมื่อได้รู้ว่าแผนการของเขามันไม่สำเร็จฤาษีวิศวามิตรจึงจัดการบันดาลพายุใหญ่ให้คลืบคลานไปทั่วบริเวณเม็ดฝนและพายุเนี่ยนะครับสร้างความเหน็บหนาวให้กับ3พ่อแม่ลูกอย่างมากแต่พระเจ้าหฤสัจจรรย์ก็สู้ชีวิตพาครอบครัวและนักสัตว์ฝ่าพายุเดินหาที่ปลอดภัยได้จนสำเร็จพอฤาษีวิศวามิตรได้รู้ว่าพายุอันหนาวเย็นทำอะไรไม่ได้แล้วเขาก็ยังไม่ปล่อยทั้ง3นะครับจัดการบันดาลไฟขึ้นมาล้อมพวกเขาทั้งหมดเอาไว้พระเจ้าหฤสัจจรรย์และลูกเมียเนี่ยก็ไม่รู้จะหนีไปทางไหนเมื่อนางจันทรามาตรีหมดหนทางแล้วเธอจึงลองขอให้พระเจ้าหฤสัจจรรย์ให้พรแก่เธอด้วยคำสัตย์ว่าถ้าหากเธอเนี่ยเดินเข้าไปในกองไฟมันก็จะมอดดับและทุกคนก็จะปลอดภัยแม้พระเจ้าหฤสัจจรรย์เนี่ยไม่มั่นใจเลยว่ามันจะได้ผลไหมแต่นางจันทรามาตรีก็เชื่อมั่นในความซื่อสัตย์และความบริสุทธิ์ใจของสามีเมื่อเธอได้รับพรจากสามีแล้วเธอจึงตัดสินใจเดินฝ่าเข้ากองไฟอย่างกล้าหาญทันใดนั้นแหละครับไฟที่ลุกโชติช่วงก็ค่อยๆมอดดับลงโดยที่นางจันทรามาตรีเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บหรือแผลใดๆเลยทำให้พวกเขาทั้งหมดรอดปลอดภัยจากไฟและก็เดินทางกันต่อไปได้ในที่สุดค่ะเมื่อฤาษีวิศวามิตรอับจนหนทางที่จะทำให้พระเจ้าหฤสัจจรรย์ถอนคำสัตย์ของตนเองแล้วเขาก็ได้แต่นั่งกลุ้มใจนะครับพยายามคิดค้นหาวิธีการใหม่ๆว่าจะทำอะไรได้บ้างจนในที่สุดเขาก็คิดได้ว่าหากแยกพระเจ้าหฤสัจจรรย์ออกจากลูกและเมียมันก็อาจจะทำให้แผนการของเขาสำเร็จก็ได้เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วฤาษีวิศวามิตรจึงส่งสัญญาณให้นักสัตว์แอบไปพูดจูงใจกับนางจันทรามาตรีให้เธอเนี่ยพาลูกชายกลับเมืองอโยธยาแล้วทิ้งพระเจ้าหฤสัจจรรย์ไว้กลางป่าคนเดียวนี่แหละแต่นางจันทรามาตรีเนี่ยยึดมั่นในความรักและความซื่อสัตย์ต่อสามีมากเธอจึงไม่ยอมทำตามคำชักจูงพร้อมกับขู่กลับไปว่าหากนักสัตว์พูดเรื่องเช่นนี้อีกเธอจะแช่งให้สาสมด้วยคำกล่าวนี้เองนักสัตว์ก็ถึงกับกลัวขนาดกองไฟร้อนๆเนี่ยเธอก็ยังเดินฝ่ามาแล้วนักสัตว์จึงตัดสินใจถอยห่างและรอให้ฤาษีวิศวามิตรดำเนินแผนการต่อไปเองพ
พระเจ้าหฤสัจจันทร์และลูกเมียเนี่ยนะครับเดินทางต่อไปตามเส้นทางธุรกันดารเรื่อยๆกระทั่งพวกเขาเข้ามาในเขตแคว้นกาสีนักสัตว์ที่ติดตาม3พ่อแม่ลูกมาก็รีบทวงสัญญาทันทีเนื่องจากในวันรุ่งขึ้นมันก็ถึงกำหนดการที่จะต้องจ่ายเงินคืนแก่ฤาษีวิศวามิตรแล้วทำให้3พ่อแม่ลูกเนี่ยคิดไม่ตกเลยนะครับว่าพวกเขาจะหาเงินมาจากไหนเมื่ออับจนหนทางแล้วนางจันทรามาตีจึงเสนอให้พระเจ้าหฤสัจจันทร์นำเอาเธอและลูกเนี่ยไปขายแล้วก็เอาเงินไปคืนให้แก่ฤาษีก่อนและเมื่อไหร่ที่หาเงินมาได้แล้วค่อยเอาเงินนั้นมาไถ่ตัวพวกเธอคืนแต่พระเจ้าหฤสัจจันทร์เนี่ยก็ไม่อาจจะทำแบบนั้นได้นะครับเขาไม่อยากจะขายลูกขายเมียกินก็เลยคิดว่าจะให้ลูกกับเมียเนี่ยขายตัวเขาแทนแต่นางจันทรามาตีเนี่ยรู้ดีว่าหากทำเช่นนั้นพวกเขาจะไม่สามารถหาเงินจำนวนมากได้และจะหลงกลของฤาษีวิศวามิตรนางจันทรามาตีจึงพยายามขยันขยอให้สามีเอาตนกับลูกไปขายซะเถิดทำให้ในท้ายที่สุดพระเจ้าหฤสัจจันทร์ก็ต้องยอมรับคำขอของภรรยายอมเป่าประกาศไปทั่วเมืองว่าจะขายลูกกับเมียทันใดนั้นพราหมณ์เกาสิกนันท์ผู้มีใจหยาบช้าและเป็นศิษย์ของฤาษีวิศวามิตรก็ได้เข้ามาขอซื้อนางจันทรามาตรีพร้อมกับเจ้าชายโรหิตาสวะไปตามจำนวนเงินทั้งหมดที่พระเจ้าหฤสัจจันทร์ต้องคืนแก่ฤาษีวิศวามิตรพระเจ้าหฤสัจจันทร์เนี่ยนะครับถึงกับต้องหลั่งน้ำตายอมปล่อยให้เขาลากจูงลูกกับเมียไปจากตนเองซึ่งหลังจากที่พราหมณ์เกาสิกนันท์ได้นางจันทรามาตีและลูกมาแล้วเขาก็ได้ยกให้ทั้งสองเนี่ยไปเป็นทาสของนางกละกันตีภรรยาผู้มีจิตใจโหดเหี้ยมนางจันทรามาตีจึงถูกใช้งานอย่างหนักและทารุณแต่ถึงอย่างนั้นนะครับเธอก็อดทนทำงานโดยไม่บ่นหรือขัดคำสั่งเลยสักครั้งและก็ยังหวังเสมอว่าพระเจ้าหฤสัจจันทร์จะหาเงินมาไถ่ตัวเธอและลูกกลับไปอยู่ด้วยกันได้อย่างแน่นอนซึ่งหลังจากที่พระเจ้าหฤสัจจันทร์ได้เงินมาครบแล้วเขาก็รีบเอาเงินทั้งหมดให้แก่นักสัตว์นำไปคืนแก่ฤาษีวิศวามิตรทันทีแต่ว่านักสัตว์เนี่ยกลับเล่นลิ้นครับทุกคนบอกว่ามันยังไม่ครบเพราะยังเหลือดอกเบี้ยค่าแรงและก็ค่าติดตามของตนด้วยทำเอาพระเจ้าหฤสัจจันทร์เนี่ยถึงกับหมดหนทางกับกลโกงในครั้งนี้พระเจ้าหฤสัจจันทร์จึงตัดสินใจให้นักสัตว์เนี่ยขายตนเองไปซะแล้วก็เอาเงินที่ได้ไปเป็นค่าจ้างนักสัตว์ก็เลยจัดการประกาศขายพระเจ้าหฤสัจจันทร์ทันทีซึ่งไม่นานนะครับก็มีจันทานชื่อว่าวีระพาหุบริวารของฤาษีวิศวามิตรได้มาขอซื้อตัวเขาไปซึ่งวีระพาหุเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่โหดร้ายมากอีกคนนึงใช้งานพระเจ้าหฤสัจจันทร์อย่างหนักให้ฆ่าสัตว์และแบกกระจาดไปขายเนื้อในตลาดทุกวันพระเจ้าหฤสัจจันทร์ก็ได้แต่ทำตามและไม่บ่นเพราะเขายึดมั่นทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์อยู่เสมอด้วยเหตุนี้เองแหละครับก็ทำให้วีระพาหุและพราหมณ์เกาสิกนันท์ถึงกับเครียดหนักมากเพราะเขาไม่รู้ว่าจะต้องใช้งานพระเจ้าหฤสัจจันทร์และลูกเมียหนักแค่ไหนถึงจะสามารถทำให้พระเจ้าหฤสัจจันทร์เนี่ยผิดคำพูดของตัวเองได้จนกระทั่งในที่สุดครับวีระพาหุก็ได้สั่งให้พระเจ้าหฤสัจจันทร์ไปทำงานเฝ้าป่าช้าคอยเก็บเงินจากเจ้าภาพในการเผาศพทั้งหลายซึ่งถือเป็นงานที่ต่ำสักที่สุดเพราะเขาเนี่ยจะต้องทนทุกข์อยู่ในป่าช้ากับซากศพอยู่กับควันไฟเผาศพและกลิ่นเน่าเหม็นของซากศพรวมถึงเสียงโหยหวนของพวกวิญญาณแม้พระเจ้าหฤสัจจันทร์จะรังเกียจและหวาดกลัวมากแต่เขาก็ต้องข่มใจเอาไว้อดทนทำหน้าที่ทาสด้วยความซื่อสัตย์ต่อไปอย่างไม่ย่อท้อจนเวลาล่วงเลยผ่านไปนานนับปีทางด้านของนางกละกันตีที่ใช้งานนางจันทรามาตีอย่างหนักสม่ำเสมอเมื่อนางได้เห็นว่าเจ้าชายโรหิตาสวะเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนางก็เลยตัดสินใจใช้งานให้เจ้าชายโรหิตาสวะเข้าไปตัดฟืนในป่าช้ากับเด็กๆในชุมชนทำให้นางจันทรามาตีเนี่ยปวดใจมากที่ได้เห็นลูกชายวัยเพียง5 ขวบต้องไปทำงานอย่างหนักแต่เธอก็ไม่อาจจะผิดหน้าที่ของทาสได้ฝ่ายฤาษีวิศวามิตรที่เฝ้ามองทุกอย่างอยู่ตลอดเวลาก็เห็นว่านี่แหละคือโอกาสดีเขาจัดการสั่งให้พญานาคบริวารของเขาส่งงูพิษให้ไปดักกัดเจ้าชายในป่าช้า
พวกงูพิษร้ายจึงพากันไปซ่อนตัวอยู่ในจอมปลวกของป่าช้าเมื่อเจ้าชายโรหิตาสวะเดินเข้ามาในป่าช้าเพื่อมาหาฟืนพร้อมๆกับเด็กในหมู่บ้านงูพิษร้ายก็โผล่ออกมากัดเจ้าชายโรหิตาสวะจนสิ้นใจตายไปในทันทีเด็กๆที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็รีบวิ่งกลับไปบอกนางจันทรามาตีนะครับหัวอกคนเป็นแม่เนี่ยก็แทบจะขาดดิ้นตายตรงนั้นเธอร้องไห้คร่ำครวญแทบขาดสตินางกะละกันตีเนี่ยก็ไม่ได้มีความเห็นอกเห็นใจอะไรเธอเลยก็เลยจัดการเอาไม้มาไล่ตีเธอเพราะรำคาญเสียงนางจันทรามาตีจึงต้องกลั้นน้ำตาเอาไว้เพื่อจะขอร้องหยุดงานไปรับศพของลูกกลับมาทำพิธีแต่ทว่านางกะละกันตีเนี่ยกลับไม่ยอมนะครับโดยบอกว่านางจันทรามาตีเนี่ยจะต้องทำงานให้เสร็จซะก่อนเธอถึงจะอนุญาตให้ไปได้ทำให้นางจันทรามาตีเนี่ยไม่มีทางเลือกต้องฝืนทำงานต่อไปทั้งวันจนเจ้านายทั้งหลายเนี่ยเข้านอนหมดแล้วนางจันทรามาตีจึงต้องฝ่าความมืดไปตามหาศพของลูกชายในป่าช้าอันน่ากลัวและเมื่อได้พบร่างของลูกชายแล้วเธอก็จัดทำพิธีเผาศพเล็กๆให้กับลูกพร้อมกับร่ำไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวดที่สุดในชีวิตเสียงร้องไห้ของเธอเนี่ยแหละครับดังกึกก้องไปทั่วป่าช้าจนแว่วไปถึงหูของพระเจ้าหฤสัจจันทร์ที่เฝ้าป่าช้าอยู่พระเจ้าหฤสัจจันทร์เนี่ยก็ไม่รอช้าครับรีบไปทำหน้าที่เก็บฆ่าเผาศพตามที่ได้รับมอบหมายเอาไว้ทันทีด้วยความมืดมิดและไฟเผาศพที่มอดดับไปแล้วทำให้ทั้งสองเนี่ยไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับกระทั่งนางจันทรามาตีได้เล่าเรื่องของตนเองให้กับคนเฝ้าป่าช้าฟังพระเจ้าหฤสัจจันทร์คนเฝ้าป่าช้าก็ถึงกับร้องไห้โฮออกมาทั้งสองต่างกอดคอร้องไห้ด้วยความคิดถึงพร้อมกับความโศกเศร้าเสียใจที่ต้องสูญเสียลูกชายไปแต่สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าหฤสัจจันทร์จะต้องทำเนี่ยนะครับนั่นก็คือการเก็บฆ่าเผาศพตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายซึ่งนางจันทรามาตีนั้นก็เป็นเพียงแค่ทาสคนหนึ่งเธอไม่มีเงินเลยและก็ไม่รู้จะไปเอาเงินที่ไหนมาให้ด้วยและถ้าหากเป็นเช่นนั้นพระเจ้าหฤสัจจันทร์ก็คงจะต้องผิดคำสัตย์ทั้งสองเนี่ยนะครับก็เลยปรึกษากันโดยตกลงกันว่าจะให้นางจันทรามาตีเนี่ยลองไปอ้อนวอนขอเงินจากนางกะละกันตีดูนางจันทรามาตีจึงร่ำลาสามีแล้วรีบกลับบ้านเพื่อจะไปลองขอเงินจากนางกะละกันตีแต่ระหว่างทางที่เธอกำลังกลับบ้านนี้เองล่ะครับก็ได้มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินผ่านมาและก็มาล่อลวงให้นางจันทรามาตีเนี่ยรับเครื่องประดับในหีบของเขาไปซึ่งแท้ที่จริงแล้วนะครับของในหีบใบนี้มันเป็นเครื่องทรงของเจ้าชายตัวน้อยแห่งแคว้นกาสีซึ่งถูกชายแปลกหน้าคนนี้ฆ่าตายและชายแปลกหน้าคนนี้ก็เป็นบริวารของยักษ์ที่ฤาษีวิศวามิตรสั่งให้ไปสังหารเจ้าชายและก็ให้มาโยนความผิดให้กับนางจันทรามาตีนั่นเองนางจันทรามาตีที่ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมและกำลังอับจนหนทางไร้ที่พึ่งเธอก็ตัดสินใจรับเอาหีบใบนั้นมาด้วยความดีใจแต่ทว่ายังไม่ทันจะได้เอาของในหีบไปจ่ายค่าเผาศพทหารจากแคว้นกาสีที่ไล่ล่าตามตัวฆาตกรอยู่ก็ติดตามร่องรอยจนได้มาเจอกับนางจันทรามาตีที่ในมือของเธอเนี่ยมีเครื่องทรงของเจ้าชายอยู่พอดีด้วยทำให้นางจันทรามาตีกลายเป็นแพะรับบาปไปอย่างไม่รู้ตัวถูกทหารจับตัวไปประหารชีวิตซึ่งเพชฌฆาตของเมืองนี้นะครับก็คือวิระพาหุเจ้านายผู้ที่ซื้อพระเจ้าหฤสัจจันทร์ไปเป็นทาสนั่นเองและวิระพาหุเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ลงมือเองนะครับทุกคนเพื่อจะให้แผนการของฤาษีวิศวามิตรสำเร็จตามเป้าหมายวิระพาหุจึงสั่งให้พระเจ้าหฤสัจจันทร์ทาสของเขามาเป็นผู้ประหารนางจันทรามาตีแทนท่ามกลางลานประหารแคว้นกาสีเสียงร่ำไห้ของพระเจ้าหฤสัจจันทร์ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณพร้อมกับน้ำตาของลูกผู้ชายที่ไหลออกมาไม่ขาดสายเขาไม่มีแรงแม้จะหยิบเอาดาบขึ้นมาด้วยซ้ำฝ่ายนางจันทรามาตีที่แม้จะเสียใจมากที่ตนต้องมาตายแบบนี้แต่เธอก็ยินดีที่จะเคียงข้างสามีขอสมัครใจที่จะตายเพื่อให้สามีลงมือประหารเธอตามคำสั่งของนายทาส
และสุดท้ายนะครับพระเจ้าหาริสัจจันทร์ที่ไม่อาจจะกลับคำพูดของตนเองได้ก็หยิบเอาดาบขึ้นมาง้างดาบขึ้นหมายจะสะบั้นคอเมียให้ขาดในครั้งเดียวแต่ในช่วงวินาทีสุดท้ายที่พระเจ้าหาริสัจจันทร์จะลงดาบนั่นเองล่ะครับฤาษีวิศวามิตรที่เฝ้าดูอยู่ตลอดก็แทบไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าพระเจ้าหาริสัจจันทร์จะยอมลงมือจริงๆเขารีบอันตธานมายังลานประหารและบอกให้พระเจ้าหาริสัจจันทร์หยุดการกระทำอันโหดร้ายนี้ทันทีแต่พระเจ้าหาริสัจจันทร์เห็นว่าเขากับฤาษีวิศวามิตรตอนนี้ได้หมดสิ้นพันธะต่อกันไปแล้วพระเจ้าหาริสัจจันทร์จึงไม่เชื่อคำของฤาษีตัดสินใจจะลงดาบบนคอของนางจันทรามาตีต่ออีกครั้งแต่ทันใดนั้นเองล่ะครับพระอินทร์พร้อมกับพระนางสัจจีพระชายาก็เสด็จลงมาคว้ามือของพระเจ้าหาริสัจจันทร์เอาไว้พระอินทร์นะครับรับรู้ถึงความซื่อสัตย์ของพระเจ้าหาริสัจจันทร์แล้วว่ามันยิ่งใหญ่เหนือใครในแผ่นดินนี้บัดนี้ได้ประจักษ์ต่อสายตาของเทพทั้งหลายแล้วเขาจึงขอให้หยุดการกระทำทั้งหมดทันใดนั้นล่ะครับลานประหารที่น่ากลัวก็กลับกลายเป็นสถานที่ที่สวยงามเหล่าเทพต่างก็พากันเปิดเผยตัวตนขึ้นมาซึ่งแท้ที่จริงแล้ววีระพาหุก็คือพระยมราชนางกาลกันตีก็คือพระแม่กาลีและทุกๆอย่างนี้มันก็เป็นเพียงสนามที่ฤาษีวิศวามิตรใช้ทดสอบพระเจ้าหาริสัจจันทร์เท่านั้นสองสามีภรรยาที่เห็นดังนั้นก็เหมือนกับความทุกข์ทั้งชีวิตของพวกเขาได้หายไปน้ำตาแห่งความโล่งใจและดีใจก็หลั่งไหลออกมาไม่หยุดพระนางสัจจีนะครับได้เห็นถึงความซื่อตรงและรักมั่นของนางจันทรามาตีเธอจึงให้พรคืนชีพให้กับเจ้าชายโรหิตาสวะจากกองเท่าทานพร้อมกันนี้ยังคืนชีพให้กับเจ้าชายน้อยแห่งแคว้นกาสีที่ถูกฆ่าไปด้วยทำให้3พ่อแม่ลูกได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งเมื่อทุกอย่างคลี่คลายลงแล้วเทพทั้งหลายก็พากันกลับสู่สถานของตนฝ่ายฤาษีวิศวามิตรบัดนี้เขาก็สำนึกและเห็นถึงคำสัตย์ที่มั่นคงของพระเจ้าหาริสัจจันทร์แล้วเขาจึงขอคืนทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่พระเจ้าหาริสัจจันทร์แต่พระเจ้าหาริสัจจันทร์กลับไม่ขอรับคืนนะครับแต่ขอให้ฤาษีวิศวามิตรยกบัลลังก์ของอโยธยาให้กับเจ้าชายโรหิตาสวะลูกชายของเขาได้เป็นเจ้าเมืองต่อไปแทนฤาษีวิศวามิตรก็ยินดียกให้ตามที่ขอนับแต่นั้นมาล่ะครับราชวงศ์ของพระเจ้าหาริสัจจันทร์ก็ได้ครองแผ่นดินอโยธยาสืบเนื่องยาวนานถึง14ชั่วอายุคนส่วนพระเจ้าหาริสัจจันทร์ผู้ยึดมั่นในคำสัตย์เมื่อเขาเสด็จสู่สวรรคตเขาก็ได้ไปเป็นพระอินทร์ขึ้นปกครองส่วนหนึ่งของสวรรค์ทำหน้าที่อันสำคัญด้วยความซื่อสัตย์อย่างมีความสุขสืบต่อไปครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของหาริสจันทร์ราชาผู้ซื่อสัตย์ที่สุดในโลกที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย